สวัสดีครับท่านผู้ชมวันสิ้นโลกสำหรับกรุงมอสโกมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งและติดต่อกันต่อเนื่องกันเป็นวันที่2ถ้าตามรายงานที่เรากำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปมันเกิดขึ้นจริงซึ่งก่อนเวลาเที่ยงตามเวลาประเทศไทยความเสียหายมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับตั้งแต่เวลา4 นาฬิกามาแล้วนะครับตามเวลาประเทศไทยหรือว่าช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มตามเวลาของยูเครนมีรายงานนะครับว่ายูเครนได้เปิดฉากการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งด้วยโดรนนะครับซึ่งโดรนส่วนใหญ่มันกำลังมุ่งเป้าไปที่กรุงมอสโกอีกครั้งรวมถึงส่วนอื่นๆของรัสเซียตอนกลางและตอนใต้เจ้าหน้าที่เรียกการโจมตีวันนี้ว่าการโจมตีในระดับที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้รายงานระบุนะครับว่ามีการใช้โดรนสำหรับเช้าวันนี้17 สิงหาคมมากกว่า800 ลำโดยประมาณโดรน600 ลำนี่แหละครับมันมุ่งหน้าไปที่กรุงมอสโกผู้ว่าการภูมิภาคเรียกสิ่งนี้ว่าหนึ่งในการโจมตีด้วยโดรนที่ใหญ่ที่สุดในความทรงจำที่เขายังพอจำความได้เซเลนสกี้กำลังทุ่มทุกอย่างที่มีอยู่ใส่ปูตินขณะที่เหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้16 สิงหาคมภาพวันสิ้นโลกกรุงมอสโกมันกลับเกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งเหตุการณ์วันสิ้นโลกมอสโกมันเกิดขึ้นล่าสุด18 มิถุนายนที่ยูเครนนี่แหละครับระดมผู้ปฏิบัติการโดรนหลายหน่วยงานนะครับรุมโจมตีกรุงมอสโกพร้อมๆกันโดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันมอสโกนี่แหละครับภาพฝาถังน้ำมันที่มันระเบิดขึ้นกลางอากาศเป็นสัญลักษณ์ของการโจมตีในวันนั้นและสำหรับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับยูเครนสำหรับเช้าเมื่อวานท่านผู้ชมครับยูเครนเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นขณะที่รัสเซียระบุว่าสกัดกั้นโดรนที่ยูเครนใช้ได้มากกว่า800 ลำแต่สถานที่สำคัญหลายแห่งก็ยังถูกโจมตีท่านผู้ชมครับนั่นหมายความว่าปริมาณโดรนจำนวนมากที่ฝ่าระบบป้องกันนี่เลยครับมันสร้างความเสียหายแผนการโจมตีหรือว่ากลยุทธ์การโจมตีก็สำคัญยูเครนเริ่มต้นการโจมตีเช้าเมื่อวานนี้16 สิงหาคมด้วยโดรนราคาถูกที่ทำด้วยไม้นี่แหละครับเพื่อเปิดเส้นทางและเผาผลาญลูกจรวดป้องกันและปิดท้ายด้วยการโจมตีโดรน FP1 และลิยูติซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้เกิดความเสียหายตามมาท่านผู้ชมครับเมื่อเราวิเคราะห์แผนการโจมตีด้วยโดรน2 ตำแหน่งที่ได้รับผลกระทบหลักสำหรับการโจมตีเมื่อวานซึ่งทำเครื่องหมายด้วยกากบาทสีเหลืองแห่งแรกก็คือโคเลดิโนนะครับโดนโจมตีศูนย์โลจิสติกขนาดใหญ่ที่สุดของไวเบอรี่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่และโกดังถูกเผาเกือบสมบูรณ์แบบพนักงานถูกอพยพไปยังที่หลบภัยทันเวลาและไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในหมู่พวกเขาขณะที่แห่งที่2คือโดโมเดโดโวนะครับการโจมตีนั้นกระทบศูนย์โลจิสติกเซเวนอยเยโดโมเดโดโวซึ่งเป็นโกดังยาเกิดเพลิงไหม้เช่นกันตามด้วยการถล่มของอาคารขนาด 56,000 ตารางเมตรอาคารที่อยู่อาศัยสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียงได้รับความเสียหายวงกลมสีแดงแสดงการตรวจจับ UAV ทั้งหมดที่รวบรวมจากช่องทางการตรวจสอบของรัสเซียนับได้ประมาณ300 จุดท่านผู้ชมขณะที่แผนที่แสดงทิศทางการโจมตีหลัก2 ทิศทางอย่างชัดเจนเส้นทางแรกผ่านภูมิภาคตุลาท่านผู้ชมอีกเส้นทางหนึ่งผ่านลิยาซานและยังมีทิศทางที่3ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกมากกว่าไม่ชัดเจนว่ามันถูกใช้จริงต่อสถานที่แห่งทั้ง2 แห่งนี้หรือไม่ซึ่งอาจเป็นไปได้มีการโจมตีมีการวางเป้าหมายแห่งที่3ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ที่ศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดอีก2 แห่งนี่เลยครับมันตกเป็นเป้าหมายแต่เมื่อวานดูเหมือนมันยังไม่ถูกโจมตีท่านผู้ชมครับสถานที่เหล่านี้มันเหมาะสมกับทิศทางที่3ที่เป็นไปได้และเป็นหนึ่งในสถานีโลจิสติกที่มีค่าที่สุดทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโกประเด็นที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เส้นทางการโจมตีมันผ่านลูก้านะครับ
ผ่านภูมิภาคคาลูก้านะครับซึ่งถูกใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแทนที่ด้วยกระแสหลักที่มันผ่านทางตุลาและลิยาซานสิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือจำนวนโดรนนี่แหละครับจำนวนมากเช่นนี้ถูกติดตามในทิศทางหลักถึง3ทิศทางแทนที่กระจายไปทั่วภูมิภาคของรัสเซียมันบ่งบอกว่ายูเครนกำลังมุ่งเป้าโจมตีผ่านเส้นทางเส้นใหม่นี่แหละครับมุ่งเป้าไปกรุงมอสโกและเช้าวันนี้มันอาจจะย้อนรอยเส้นทางเดินที่โดนยูเครนเมื่อวานนี้มันกลุยทางไว้แล้วทั้งสองโกดังที่ถูกโจมตีมันตั้งอยู่เกินเส้นป้องกันทางอากาศชั้นที่1และชั้นที่2ของรัสเซียอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของโดรนนี่แหละครับมันผ่านเส้นทางป้องกันขั้นแรกได้ในขณะที่จำนวนมากเลยครับมันไปถึงชั้นที่2การโจมตีเมื่อวานถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากและปริมาณของโดรนที่ใกล้เคียงของการโจมตีเช้าวันนี้เนี่ยครับเป้าหมายอาจจะเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่2แห่งที่ยังหลงเหลืออยู่และอยู่ในเส้นทางการโจมตีตั้งแต่เช้าเมื่อวานมาแล้วท่านผู้ชมครับระบบการเตือนภัยระบบป้องกันของรัสเซียตอนนี้ดูเหมือนมันพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงด้วยปริมาณและกลยุทธ์ของยูเครนในการโจมตีการล่มสลายเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียกำลังเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนี่จึงไม่ใช่แค่ความเสียหายอีกต่อไปแต่มันคือการสูญเสียกำลังการผลิตที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ในระยะเวลาอันใกล้อันที่20% ของการส่งออกน้ำมันดิบหายไปท่าเรือน้ำมันหลักถูกทำลายบ่อน้ำมันในไซบีเรียมันถูกปิดท่านผู้ชมเงินลงทุนถูกตัดออกจากบัญชีภาคน้ำมันทลายลงแห่งที่2เหตุการณ์ที่2ท่าเรือส่งออกธัญพืช3แห่งถูกทำลายนะครับตั้งแต่ทิศเหนือบริเวณทะเลบอลติกจนถึงทะเลดำการส่งออกข้าวสาลีหยุดชะงักธัญพืชเน่าเปื่อยเกษตรกรล่มละลายการผลิตลดลงเหตุการณ์ที่3กองเรือทะเลดำติดอยู่ในกับดักและถึงข่าวล่มสลายท่านผู้ชมตุรกีขวางทางเรือรบปิดช่องแคบไม่ให้เรือรัสเซียออกการซ่อมแซมทำได้เฉพาะในเซวัตโพลซึ่งก็เป็นท่าเรือเก่าในไครเมียที่ถูกโจมตีจนใช้การไม่ได้กองเรือทะเลดำถูกจำกัดถูกทำลายทีละดำและตอนนี้ท่านผู้ชมครับเรือรบที่เหลืออยู่นี่เลยครับไม่รู้จะหลบไปไหนแล้วล่ะครับหลังจากที่ท่าเรือโนโวโรซิสถูกโจมตีครั้งล่าสุดเมื่อ3วันที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่4อุสลูกายังคงถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นครั้งที่7เส้นเลือดใหญ่ในการส่งออกอีกเส้นนี่เลยครับมันกำลังจะต้องปิดตัวลงรัสเซียสูญเสียเส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่งเหตุการณ์ที่5รถไฟทรานไซบีเรียโอเวอร์โหลดไม่สามารถบรรทุกได้มากกว่านี้ไม่สามารถสร้างเส้นทางใหม่อาจต้องใช้เวลาอีก30ปีระบบโลจิสติกหยุดชะงักการเคลื่อนกำลังของทหารเกาหลีเหนืออาวุธยุทโธปกรณ์อาจประสบปัญหาความล่าช้ารัสเซียกำลังเผชิญปัญหาแหล่งน้ำมันถูกปิดท่านผู้ชมครับรายได้การส่งออกพังทลายมาตรการค่าของชีพตกต่ำเศรษฐกิจพลเรือนขาดอากาศหายใจเมื่อปูตินเห็นว่าการเจรจาไร้ประโยชน์นี่แหละครับโลกจึงต้องเพิ่มแรงกดดันให้เขาลับลอบและนายของเขารู้ดีว่าเมื่อสงครามสิ้นสุดลงการพิจารณาคดีกำลังรออยู่ในมอสโกหรือไม่ก็กรุงเฮกดังนั้นสงครามของทั้งสองจึงยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาใดเท่าใดก็ตามและคนธรรมดาประชาชนชาวรัสเซียเป็นผู้จ่ายราคานั้นท่านผู้ชมครับย้อนรอยภาพเหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้16สิงหาคมมอสโกมีภาพยามเช้าที่น่าประทับใจอีกครั้งด้วยคอลัมน์ควันขนาดมหาศาลนี่เลยครับจากศูนย์โลจิสติกไวเบอรี่ที่กำลังลุกไหม้นะครับในโคเลดิโนทั้ง2แห่งนี่เลยครับซึ่งตั้งตางานเหนือเมืองสิ่งสำคัญมันเกิดขึ้นถึง2แห่งนะครับมันกลายเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ของกรุงมอสโกอีกครั้งภายหลังภาพฝาถังน้ำมันปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้ากลางเดือนมิถุนายนมอสโกกำลังลุกเป็นไฟโกดังสินค้าในโคเลดิโนปอชดอนและเซเวนีโคเมเดโวกำลังลุกไหม้กลายเป็นเพลิงสนามบินปิดตัวลงในนครมอสโกมีอาการตื่นตระหนกผู้คนนับพัน
กำลังแห่ลงไปที่หลุมหลบภัยไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่11ของรัสเซียปูตินเคยสัญญาไว้ว่าจะมีไฟไหม้เฉพาะในยูเครนเท่านั้นสงครามมันไม่กระทบพลเมืองรัสเซียแต่สงครามเคมรินมันเริ่มต้นต่อยูเครนกำลังย้อนกลับมาที่ดินแดนของรัสเซียแล้วรุนแรงยิ่งขึ้นสงคราม3 วันของปูตินมันย้อนกลับเข้าบ้านของเขาแล้วคำถามที่ดังก้องในหูปูตินตอนนี้ก็คือแล้วเราทำอะไรผิดคำตอบนั้นเรียบง่ายท่านผู้ชมครับสงครามนี้มันเริ่มต้นโดยเจ้าและตอนนี้มันกลับมาที่บ้านของเจ้าแล้วสงครามที่ปูตินจะหวังยึดยูเครนใน3 วันชาวรัสเซียพยายามทำลายยูเครนโดยคาดหวังว่ายูเครนจะไม่มีกระสุนตอบโต้กลับมาแต่ตอนนี้โรงกลั่นน้ำมันเรือบรรทุกน้ำมันคลังสินค้าล้วนกำลังถูกไฟเผาไหม้สิ่งที่สร้างความแปลกใจก็คือการที่รัสเซียมีระบบป้องกันเรื่องชื่อนี่แหละครับแต่มันป้องกันไม่ได้เมื่อไวน์เบอรี่แห่งแรกถูกเผาเริ่มไหม้พวกเขาเชื่อว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่จะไหม้แต่ยูเครนเป็นที่รู้จักเรื่องชื่อในเรื่องของการทำงานสมบูรณ์แบบ 100% เมื่อปูตินเริ่มสงครามกับยูเครนเขาไม่เคยคาดคิดว่าชาวยูเครนนี่แหละครับจะนำมันกลับมาที่มอสโกนี่คือบทเรียนที่ทุกคนในโลกต้องเรียนรู้อย่าไปยุ่งกับชาวยูเครนรัสเซียจะลุกไหม้ควันและไฟจะเผชิญหน้ากับชาวรัสเซียทุกคนรัสเซียจะหยุดพฤติกรรมป่าเถื่อนของพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามชาวรัสเซียจะสูญเสียทุกอย่างไปถ้าพวกเขารักสงครามมากขนาดนั้นและดูเหมือนปูตินเลือกเดินเส้นทางนี้แล้วสำหรับวันนี้17 สิงหาคมก่อนเที่ยงวันตามเวลาประเทศไทยการโจมตีกรุงมอสโกซ้ำนี่เลยครับอีกครั้งเป็นวันที่2มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ความเสียหายจะมากมายมากขนาดไหนเราจะทำรายงานนำเสนอในคลิปต่อไปร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ